เรากำลังถูกคุมขังอยู่อันนี้กระโดดลงไปก่อนอุ้ยพัดลมเป่าเราปิวเลยโอ้โหลอยได้เลยเห็นไหมลมมันแรงลอยเหมือนเอลซ่าเลยใช่ปีนขึ้นบันไดไปก่อนไหนไปทางไหนต่อนี่ไงกดปุ่มไว้ก่อนแล้วอ่ะนี่ไงกดปุ่มแล้วนี่มันขึ้นมานี่ไงปึ้งไปเลยกระโดดโดดบนท่ออีกแกใช่ทำไมมีทาง2 อันนะ